ๆแบบนี้นะคะขอบอกเลยว่าเป็นคลิปเปิดถุงช็อปซัมเมอร์หลักร้อยค่ะทุกคนนินคัดเลือกร้านเสื้อผ้านะคะที่ขายแบบเสื้อผ้าแซ่บๆเอาไว้ใส่รับซัมเมอร์เนี่ยราคาไม่เกิน100ทุกชิ้นเลยนะคะก็จะกดมาจาก Shopee บ้างจากร้านใน IG บ้างนะคะก็เดี๋ยวนินจะบอกแหล่งพิกัดแล้วก็ขึ้นราคาให้เพื่อนๆทุกตัวเลยเอาไว้ไปใส่รับซัมเมอร์กันแซ่บๆนะคะคลิปนี้คนขอกันเข้ามาเยอะมากว่าคิดถึงการเปิดถุงช็อปก็เริ่มเลยค่ะตัวแรกที่นินจัดมานะคะเป็นเสื้อครอปสีเขียวโทนมะนาวแบบมะนาวเปรี้ยวแบบมะนาวจีนนะคะจริงๆเขามีหลายสีเลยนะแต่ว่านินอะในตู้ไม่เคยมีสีแบบนี้มาก่อนก็เลยลองกดมาดูอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาเราใส่สีแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าห้อยดิฉันว่ารอดนินชอบแพทเทิร์นเขามากๆปกติแล้วอะถ้าเสื้อคล้องคอเขาจะทำสายมาแบบใกล้ๆตรงหน้าอกเนี่ยแล้วก็คล้องคอเนี่ยมันเป็นสายเล็กต่อสายของมันอะอยู่แบบนู่นข้างอกเลยแล้วเวลามัดเข้ามานะคะมันดูเปรี้ยวกว่ากันเยอะแล้วมันก็ทำให้ช่วงไหล่ดูสวยมากๆดูเราเป็นคนแบบหลังตรงนมตั้งตลอดเวลาให้คะแนน10เต็ม10เลยไม่หักสักคะแนนค่ะตัวต่อไปนะคะจะเห็นว่านินอะช้อปปิ้งจริงอะไรจริงเอาออกมาจากถุงใหม่ๆทุกตัวเลยอันนี้ก็เป็นเสื้อครอปจากทางStay Slay BKK เหมือนกันนะคะนินไม่มีสีอะไรแบบนี้มาก่อนตัวนี้ก็เป็นเสื้อครอปของคอเหมือนกันค่ะทุกคนความเก๋อยู่ตรงที่สายข้างๆเขาสามารถรูดได้ด้วยนะคะให้ดูการเย็บแพทเทิร์นของเขาต่างๆนะคะค่อนข้างเนียบและละเอียดเลยอย่างตัวนี้เวลาที่เรารัดคล้องคอแล้วมันก็จะทำให้หน้าอกดูทรงสวยแต่งให้ดูเป็นสายแพงหรือแต่งให้ดูเป็นสายสตรีทก็คือได้หมดเลยกับตัวนี้ค่ะตัวต่อไปนะคะอันนี้แรนดอมมาใน Shopee แล้วนินเห็นว่าเป็นเสื้อครอปที่สีสันสดใสน่ารักนะคะเขามีหลายสีเหมือนกันร้านนี้เนาะเนื้อผ้าบางไม่ใช่ผ้าหนานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใส่ที่ปิดจุกข้างในด้วยนะคะไม่งั้นต้องจุกโผล่นะคะแล้วก็ด้านหลังดีเทลนี่เป็นสายไขว้เก๋ๆข้างหน้าเขาเย็บเข้าเป็นทรงเต้าแบบนี้เวลาใส่ก็จะทำให้หน้าอกดูทรงสวยผ้ายืดได้อีกแบรนด์ต่อไปนะคะจากใน Shopee อีกแหละเขามาแบบเข้าเซ็ตชอบมากๆพวกเสื้อผ้าเข้าเซ็ตเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะต้องเอาไปแมทช์กับอะไรนะคะก็คือใส่คู่กันก็คือจบเลยตัวนี้กางเกงจะเป็นตะขอหน้านะคะทุกคนแล้วผ้าเขาก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนักหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นผ้าหนักที่ไม่ได้หนามากใส่แล้วไม่ได้อึดอัดนะคะปลายขากางเกงเป็นปลายขากว้างๆนะคะเวลาใส่มันก็จะมีความแบบพริ้วๆเสื้อครอปก็มีดีเทลแบบเป็นเส้นสายอะไรเงี้ยใส่แล้วออกมาสวยเปรี้ยวมากๆค่ะเขามีหลายสีเหมือนกันนะคะแต่นินเลือกมาเป็นสีน้ำตาลค่ะแบรนด์ต่อไปนะคะนี่คิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้แน่นอนก็คือแบรนด์อธิภาช็อปนั่นเองนะคะเขาเสื้อผ้าขายถูกมากๆไม่รู้ว่าแม่ค้าได้กำไรยังไงขายแบบตั้งแต่แบบหลักร้อยหลักสิบก็เคยมีนะคะแบบนางขายแบบ90 บาทอะไรเงี้ยนินก็เคยเห็นมาแล้วนะนินมองว่าไอเทมที่น่าตามในแบรนด์อธิภาช็อปนะคะก็คือพวกเสื้อครอปสีสันต่างๆมันเป็นอะไรที่แบบแมทง่ายทุกคนเอาไปใส่กับอะไรก็ได้มีสีสันเยอะแยะมากมายครอบคลุมนินคิดว่าจะต้องมีสักสีหนึ่งที่โดนใจทุกคนแน่นอนค่ะและนินก็เลือกมาเป็นสีแบบสีพวกแบบสีม่วงพาสเทลสีเขียวพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยพยายามเลือกสีที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะก็ผ้าเขาเย็บ2ชั้นเลยด้านหลังมียางยืดเป็นสม็อกนะคะใส่ง่ายๆดึงขึ้นดึงออกคือง่ายสบายนะคะไม่ต้องมาแบบผูกเชือกหรือติดตะขออะไรให้วุ่นวายหรือถ้าใครไม่ชอบเป็นเกาะอกที่ร้านเขาก็จะมีเป็นแบบว่าเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ก็เอาไปแบบใส่เล่นๆสบายๆชิวๆได้นี่ก็เลือกมาเป็นสีเขียวมินิกแล้วนะคะเพราะไม่เคยมีผ้าเขาก็ค่อนข้างยืดแล้วก็ใส่สบายมากค่ะเซตต่อไปนี่คิดว่าสาวๆจะต้องชอบเซตนี้แน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นแบบสายทะเลสายไปเที่ยวสายออกทริปนะคะเพราะว่าชีมาเป็น2เซตแบบนี้เว้ยก็คือเป็นเสื้อด้านบนนะคะซึ่งเสื้อด้านบนเนี่ยเราก็เอาไปใส่แมทช์กับอะไรอย่างอื่นก็ได้แต่เขามาพร้อมกับกางเกงท่อนล่างที่เป็นฟีลแบบบิกินี่นะคะแล้วก็มีสายไขว้ไปไขว้มาคุณจะใส่แบบเอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้นะคะแล้วก็หรือจะเอาไปใส่แบบกับกางเกงอีก
กางเกงยีนเอวต่ำแล้วก็มัดสายค่อยๆขึ้นมาให้เห็นก็สวยเหมือนกันนะคะแต่นินมองว่าไม่เหมาะกับเล่นน้ำนะคะผ้าแบบนี้พอเวลามันเปียกมันไม่ใช่ผ้าสำหรับชุดว่ายน้ำทุกคนมองว่าแบบเป็นไซส์แบบสวยๆถ่ายรูปมากกว่านะคะแบรนด์ต่อไปนะคะนินกดมาเยอะเหมือนกันนะคะชื่อแบรนด์คานาหรือคณานินไม่แน่ใจนะคะอันนี้นินเปิดถามใน IG Story แล้วให้เพื่อนๆช่วยแนะนำร้านเข้ามานะคะแล้วก็มีหลายคนแนะนำร้านนี้เข้ามาเยอะมากแล้วนินไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยกดเข้าไปดูแล้วชอบมากๆเสื้อผ้าน่ารักมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่าแบรนดิ้งอะไรเขาก็ดูน่ารักดีนะคะตัวแรกส่วนใหญ่แฟชั่นซัมเมอร์หลักร้อยของนินจะกดเป็นแบบพวกเสื้อหมดเลยนะคะเพราะนี่รู้สึกว่ามันเอาไปแมทช์กับอะไรอย่างอื่นได้นะคะตัวแรกโซคิ้วมากๆให้ดูดีเทลใกล้ๆแล้วเวลาใส่แล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยไม่ได้เรียบๆดูมีอะไรนินมองว่าตัวเนี้ยใส่แล้วแบบดูแพงทุกคนแมทกับพวกแบบอ็อกเซสซอรี่สร้อยสีทองอะไรเงี้ยคือสวยแน่นอนนะคะแมทกับกางเกงแมทกับกระโปรงได้หมดเลยไม่ใช่แบบว่าเสื้อสายเดี่ยวธรรมดาเพราะว่าชีมาแบบไล่เบี่ยงนะคะแล้วก็ให้ดูว่าผ้าหลายๆคนอาจจะกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยซัมเมอร์เราใส่สีดำได้หรอได้สิทุกคนก็เลือกผ้าที่มันแบบเนี่ยแมททีเรียลที่มันแบบบางๆนะคะใส่แล้วมันแบบสบายๆโปร่งๆนี่ก็เอาไปแมทได้กับหลายลุคเหมือนกันรู้สึกว่านินกดสีเขียวมาเยอะมากมีสีเขียวแบบหลากหลายโทนเลยนะคะตอนนี้ก็อันนี้เป็นอีกเขียวหนึ่งที่แบบเป็นเขียวน่ารักกับไม่ค่อยเห็นเขียวที่ไหนมาก่อนนะคะอันนี้เป็นฟิลแบบผ้าไหมพรมถักอะไรล่ะไหมพรมถักแล้วมันเป็นไหมพรมถักที่มันไม่ได้ร้อนนะทุกคนให้ดูว่ามันค่อนข้างโปร่งนะคะทำไงถึงจะเห็นความโปร่งจริงๆคือมันโปร่งนะทุกคนเนี่ยมันมีรูๆตรงนี้นะคะสุดท้ายจากแบรนด์คณานะคะกดสีส้มมานะคะอันนี้ได้อิทธิพลมาจากน้องวาเลนไทน์เพราะว่าปกติตัวเองไม่ค่อยมีสีส้มเลยแล้วเห็นวาเลนไทน์ใส่สีส้มแล้วค่อยดูสวยจังเลยนะคะเราก็เลยกดสีส้มมาเพิ่ม1ตัวนะคะตัวนี้ก็เป็นครอปไหมพรมถักเหมือนกันนะคะน่ารักสีเนี้ยคือซัมเมอร์ถูกต้องเลยแล้วก็เป็นไหมพรมที่มีความโปร่งนะคะใส่แล้วไม่ร้อนไม่อึดอัดจริงๆนี่มองว่าเสื้อแบบนี้ใส่ได้ทั้งซัมเมอร์แล้วก็เอาไปแมทช์กับแบบช่วงวินเทอร์ได้ด้วยแล้วก็ใส่แบบทับกับเสื้อเชิ้ตอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็ได้เป็นลุควินเทอร์เลยนะแต่ถ้าแบบช่วงนี้มันซัมเมอร์มันร้อนๆก็ใส่แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวจบแล้วก็แมทช์กับกางเกงขาสั้นกระโปรงพริ้วๆอะไรเงี้ยได้แบรนด์ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ Pull and Bear นะคะกระโปรงของเขาน่ารักมากๆสีเขียวอีกแล้วให้ดูว่าเนี่ยเขามีดีเทลแบบเป็นแบบขยุยบนผ้าเขานะคะนี่รู้สึกว่าค่อยมันเหมาะกับความเป็นแบบ beach girl มากๆแล้วก็ตรงข้างๆของเขาเป็นโบว์ผูกแบบนี้นะคะน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ผ้าก็เป็นแบบยืดพริ้วๆใส่สบายใส่ทับกับบิกินี่น่าจะออกมาน่ารักมากๆแบรนด์ต่อไปนะคะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือ Shein นั่นเอง Shein เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่รวมเสื้อผ้าไว้เยอะมากๆแล้วก็ราคาคือถูกมากๆมีตั้งแต่หลัก10ไปจนถึงหลักพันเลยนะคะแต่ตัวที่นินกดมาก็ดินเลือกเป็นหลักร้อยนะคะมาดูกันที่ตัวแรกอันนี้น่ารักมากเป็นเสื้อผูกคล้องคอแบบนี้สายค่อนข้างยาวเลยเอามาผูกแบบพันเอวสัก2รอบก็ได้หรือจะพันแบบแค่รอบเดียวแล้วก็ปล่อยให้สายเชือกยาวๆก็สามารถทำได้ค่ะกับตัวนี้เสื้อครอปตัวต่อไปนะคะตัวนี้นินชอบมากผ้ามันมีความแบบมีความยืดหยุ่นนะทุกคนแล้วผ้าที่มันยืดหยุ่นแบบนี้เวลาใส่นะมันจะเข้ารูปทรงสวยมากๆนะคะเข้ารูปหน้าอกเข้ารูปช่วงตัวได้สวยมากๆเลยแล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะเป็นแบบ
โบผูกหลังนะคะแล้วก็ข้างบนเป็นมีสายคล้องคอเล็กๆนะคะแล้วก็ลายน่ารักมากๆเป็นลายดอกไม้แบบกระปุกกระปิกนะคะตัวนี้นินใส่ออกไปข้างนอกรอบหนึ่งนะคะแล้วเดินสวนกับพี่แม่บ้านที่คอนโดก็คือพี่แม่บ้านหันมาแล้วก็แบบอู้เซ็กซี่มากลูก โอเคถูกต้องตามจุดประสงค์นะคะที่ใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่ามันโชว์หลังเซ็กซี่มากๆต่อไปนะคะเป็นเซ็ตเสื้อกับกระโปรงเหมือนเดิมค่ะถ้าเสื้อผ้าที่มาเป็นเซ็ตมันก็ง่ายสำหรับเราไม่ต้องไปหามิกซ์แอนด์แมทยากนะคะแล้วก็พอมันมาเป็น2ชิ้นแบบนี้เราเอาไปใส่แยกชิ้นก็ได้เอาตัวนี้ไปแมทกับเสื้อตัวอื่นก็ได้หรือเอาตัวนี้ไปแมทกับท่อนล่างตัวอื่นก็ได้นะคะนินว่ามันคุ้มดีอันนี้เป็นกระโปรงกับเสื้อผูกหน้าอกแบบนี้น่ารักเหมาะกับซัมเมอร์สุดๆตัวต่อไปนะคะนินใส่ถ่ายลง IG ไปแล้วคนวีดถามกันเยอะมากเลยว่ามันคือของอะไรของใครของอะไรซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็คือของ Shein นั่นเองอันนี้กลับด้านอยู่ตัวนี้ก็คือกดมาแบบแรนดอมนินเห็นว่าเฮ้ยมันมีความเป็นชีฟองอะทุกคนมันมีความแบบซีทรูมันน่าจะเหมาะกับซัมเมอร์ส่วนสีก็คือไม่แน่ใจเลยเพราะอย่างที่บอกว่าในตู้ไม่มีเสื้อผ้าโทนสีเขียวอะไรประมาณนี้เลยก็เลยกดมาเป็นสีเขียวนะคะอยากเปลี่ยนชีวิตให้มันดูสดใสมากขึ้นนะคะให้ดูดีเทลใกล้ๆว่าเสื้อตัวนี้ดีเทลดีมากมีความแบบระบายตรงช่วงคอแล้วหนึ่งระบายตรงช่วงอกอีกหนึ่งนะคะแล้วก็มีโบผูกข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนี้จะใส่ทับกับบิกินี่เสียวๆก็ทำได้ตัวนี้แมทได้หลายลุคเลยจะใส่เป็นใครกลัวแบบโป๊ไม่อยากให้มันเป็นซีทรูก็ใส่คู่กับเกาะอกด้านในก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้ต่อไปเป็นกระโปรงลายกุหลาบน่ารักตัวนี้ก็โซซัมเมอร์มากๆนะคะแต่มันสั้นจุ๋ๆไว้หน่อยทุกคนใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากหรือถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ใส่กางเกงซ้อนข้างในหน่อยแล้วกันเพราะนินรู้สึกว่ามันสั้นมากๆขนาดนินใส่ก็แบบเสมอจี้แล้วอะแต่ว่ามันก็เหมาะกับซัมเมอร์ดีนะคะนินมองว่าอันนี้เอาใส่ไปแบบชายหาดใส่ทับคลุมบิกินี่น่าจะโอเคเลยแต่ว่าถ้าใส่แบบใช้ชีวิตในประจำวันอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังหน่อยนะคะกางเกงตัวนี้ของ Lumi Store นินขอบอกว่าประมาณ2 ปีหรือ3 ปีแล้วไม่รู้ตัวนี้แต่นินยังเก็บไว้อยู่เพราะนินใส่บ่อยมากมันเป็นกางเกงเบสิกเป็นผ้าล่องแบบเนี้ยทุกคนแล้วมันเอาไปใส่คู่กับอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะแล้วนินก็มองว่าเฮ้ยมันเหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆนินก็จะหยิบเอามาใส่กับพวกเสื้อครอปเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ไปแบบเดินชายหาดเดินทะเลคือชีสามารถเอาไปแมทช์ได้หมดเลยแต่นินมองว่าชีไม่น่าจะมีขายแล้วนะคะแต่ก็ฝากร้าน Lumi Store ไว้เพราะว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ทำเสื้อผ้าออกมาราคาหลักร้อยแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยใส่ได้นานๆคุ้มๆแบบตัวนี้เลยค่ะอีกหนึ่งไอเทมนะคะสำหรับซัมเมอร์นี้ที่ขาดกันไม่ได้เลยทุกคนก็คือฮิปเชนค่ะที่ร้านของนินมีขายนะคะก็ขอฝากรีวิวตรงนี้ไว้ด้วยเลยลองเข้าไปดูกันได้ค่ะมีหลายแบบค่ะก็หมดไปแล้วนะคะกับเสื้อผ้ารับซัมเมอร์หลักร้อยของนินนะคะใครชอบคลิปเปิดถุงช็อปแบบนี้ชวนกันป้ายยาชวนกันเสียเงินก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะถ้าใครมีร้านเสื้อผ้าสวยๆแซ่บๆในดวงใจที่ราคาไม่ได้แรงมากก็คอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะเดี๋ยวนินจะตามไปส่องดูค่ะสำหรับวันนี้นินไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกรับวันสงกรานต์เต็มที่นะคะแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ